ลแชร์แนะนำเทคนิคถึงผู้ใช้รถยนต์เกียร์ออโต้เช่นห้ามใช้เกียร์เอ็นลงทางลาดชันหากหยุดรถชั่วคราว 2-3 นาทีควรอยู่ที่เกียร์ดีและเหยียบเบรกหากหยุดนานค่อยเปลี่ยนเป็นเอ็นและใส่เบรกมือป้องกันรถพุ่งชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์ครับ7 ข้อควรรู้ในการขับรถเกียร์ออโต้ให้ถูกต้องและปลอดภัยนี่ใช้ได้จริงไหมครับจริงครับแต่จริงไม่ครบทุกข้อก่อนสตาร์ทควรให้เกียร์อยู่ที่ P เท่านั้นเพราะหากเกียร์คล่อมอยู่ที่ P และ R แรงสั่นจากการสตาร์ทอาจทำให้เกียร์ดีดไปอยู่ที่ R ทำให้เกิดอุบัติเหตุจริงครับแต่ว่าไม่จริงทั้งหมดในรถเกียร์อัตโนมัติสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ติดทั้งตำแหน่งเกียร์ P และเกียร์ N อันที่2ถ้าเกิดเกียร์มีการคล่อมตำแหน่งส่วนใหญ่แล้วเครื่องยนต์จะสตาร์ทไม่ติดขับรถลงทางลาดชันต้องใช้เกียร์ D3 และหากชันมากๆให้เลื่อนไปที่2ขณะเดียวกันควรเหยียบเบรกไปด้วยหรือใช้เบรกมือช่วยมีทั้งจริงและมีทั้งอันตรายก่อนที่คุณจะเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ต่ำควรจะใช้เบรกที่เท้าเป็นหลักกดเบรกชะลอความเร็วเลื่อนตำแหน่งเกียร์ลง1ตำแหน่งจะทำให้คุณได้ Engine Brake ไม่ควรใช้เบรกมือเด็ดขาดเพราะว่าการใช้เบรกมือคือการใช้กลไกไปล็อกที่ล้อคู่หลังอาจจะทำให้รถปัดห้ามใช้เกียร์ N หรือ D4 ลงทางชันมากๆเพราะกำลังเครื่องยนต์ไม่พออาจเกิดอุบัติเหตุข้อนี้มีทั้งจริงและไม่จริงเกียร์ N ไม่ควรใช้เวลาลงทางลาดชันจริงครับส่วนที่บอกว่าการลงทางลาดชันไม่ควรใช้ตำแหน่งเกียร์ D4 เพราะว่าจะทำให้กำลังเครื่องลดลงอันนี้อาจจะผิดไปนิดนึงเพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์ไหนกำลังเครื่องยนต์เท่าเดิมแต่ว่าการอยู่ D4 จะทำให้ Engine Brake ไม่มีจอดรถไม่ดับเครื่องควรใช้เกียร์ P และดึงเบรกมือป้องกันรถพุ่งจริงครับก่อนเปลี่ยนเกียร์จาก N ไป D หรือ R ต้องจอดรถสนิทจริงครับหยุดรถ 2-3 นาทีควรอยู่ที่เกียร์ D และแตะเบรกหากหยุดนานค่อยเปลี่ยนเป็น N และใส่เบรกมืออาจจะจริงในรถยุคเก่าวิธีการเช็คว่าคุณเป็นรถยุคเก่ายุคใหม่อยู่ใน AD เนี่ยดึงมาปุ๊บลองผ่อนเท้าออกจากแป้นเบรกบางครั้งรถไหลช้ามากหรือเกือบจะไม่เคลื่อนที่เลยนั่นก็เพราะว่ายังเป็นเกียร์ยุคเก่าคนรุ่นเก่าจะบอกว่าค้างเกียร์ดีไว้กดแป้นเบรกก็ได้แต่ในรถยุคใหม่การอยู่ในเกียร์ดีการกดแป้นเบรกไว้ตัวรถเนี่ยพยายามที่จะเคลื่อนที่ตลอดเวลาการที่คุณจอดรถทิ้งไว้ 2-3 นาทีกดแป้นเบรกคาเกียร์ดีไว้เป็นการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเพราะว่าทุกครั้งที่คุณเลื่อนมาเกียร์ N เครื่องยนต์จะมีการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงน้อยลงแรงดันภายในชุดเกียร์ลดลงแรงขับเคลื่อนที่พยายามที่จะดันให้ตัวรถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยก็จะไม่มีการสึกหรอจะต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเลื่อนจากดีมา N ดีกว่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุกๆ6เดือนจะช่วยยืดอายุเกียร์จริงครับแต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะเกิดความจำเป็นนิดนึงผู้ผลิตเนี่ยแนะนำให้มีการตรวจสอบส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะระบุไว้อยู่ที่ 60,000 ถึง 80,000 กิโลซึ่งถ้าเกิดเราต้องการยืดอายุการใช้งานสำหรับผู้ที่ส่วนใหญ่ขับขี่ภายในเมืองก็อาจจะมาปีครึ่งถึงจะได้ 40,000 หรือบางคนอาจจะ2 ปีเปลี่ยนถ่ายสัก1 ครั้งสำหรับคนวิ่งทางไกลปีหนึ่งอาจจะได้ 40,000 50,000 กิโลเพราะฉะนั้น1 ปีเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งดังนั้นสรุปแล้ว7 ข้อควรรู้ในการขับรถเกียร์ออโต้ให้ถูกต้องและปลอดภัยนี่เป็นยังไงครับใน7 ข้อนี้เนี่ยมีทั้งจริงและไม่จริงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะแชร์ก็ควรจะมีการปรับข้อมูลให้ถูกต้องก่อนครับการคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักสำคัญของการใช้รถใช้ถนนนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ควรแชร์ข้อมูลที่ถูก